การมันอ่อนเพลียร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงนอนง่ายโดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ไม่มากกระปิบกระปล่อยบางครั้งก็มีเลือดปนออกมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอก็ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมากเราไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหมใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอตเป็นแน่ค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังมาเป็น100 ng ml ครับแต่ว่าของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกิน4หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้วประมาณ1 อาทิตย์มาอยู่บ้าน3 เดือนจึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาลคือระหว่าง3 เดือนนี้ก็มีรับประทานบีมไปแล้วด้วยทานอาหารบีมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องเลยครับกลับไปตรวจดัชนีบ่งชี้มะเร็งใช่ถูกต้องเป็นยังไงบ้างครับจาก100เนี่ยเหลือ31กว่าเหลือ31ภายใน3 เดือนเสร็จแล้วครับหลังจากนั้นผมก็กี่เดือนอีก2 เดือนซึ่งก็รับประทานบีมเป็นประจำทุกวันทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำครับผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งเหลือ 1.8 จาก31เหลือ 1.8 ตรงนี้ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกันเป็นอย่างมากปัจจุบันละปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกราปี55นี้ครับเหลือ 0.82 ต้องบอกว่ามหัศจรรย์มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อคิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะบิมเพราะว่ากินเป็นเพราะบิมตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีครับตอนนี้ใช้ชีวิตก็เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรช่วยเหลือตัวเองได้หมดครับไม่ไปพาคนอื่นเดือดร้อนความมั่นใจในการที่ญาติได้บอกว่าของนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทเอเชียไลท์เป็นผู้ผลิตและท่านดร.พิเชษฐ์เป็นผู้วิจัยในการทำอาหารเสริมนี้ขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้กับพวกมะเร็งพวกนี้แล้วก็การมาปรับความสมดุลในร่างกายผมมีความมั่นใจเลยผมก็เริ่มทานตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่วันที่19 เมษายน 2554จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่นะพอทานได้ครบ2 เดือนเนี่ยผมก็ไปตรวจค่าเลือดที่โรงพยาบาลปรากฏว่าค่าเลือดผมลดลงจาก100ก็เหลือ31แล้วก็ทานตัวนี้ทานมาจนทั้งครบ4 เดือนแล้ว4 เดือนผมย้อนกลับไปเช็คอีกปรากฏว่าค่าเลือดผมลงมาเหลือ 1.8 ซึ่งต่ำลงมาแล้วต่ำกว่ามาตรฐานของบุคคลทั่วๆไปที่จะให้มีได้หลังจากทานมาได้อีก2 เดือนขาเราเริ่มนิ้วเท้าเราเริ่มกระดิกได้แต่ชาก็ยังมีอยู่แต่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปค่อยๆหายไปทีละนิดค่อยๆหายล่นลงไปนะมันไม่ใช่หายเริ่มรู้สึกตัวไล่ลงไปมันไม่ใช่หายทีแบบเป็นปื้นถึงปลายเท้าเลยไม่ใช่อย่างนั้นมันค่อยๆหายไปทีละส่วนจากสูงลงไปหาต่ำขาเริ่มขยับได้ก็ใช้เวลาอีก2 เดือนประมาณ2 เดือนพอเริ่มไต่แกว่งขาได้แล้วอะไรแล้วขาเริ่มสามารถคอนโทรลได้บ้างแล้วต่อไปก็เริ่มยืนก็โดยใช้วอล์กเกอร์4 ขาพยุงอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปล่อยตัวลงกับพื้นเป็นไงโอ้โหตอนแรกใหม่ๆก็ขามันรับไม่ไหวเหมือนกันนะปลายปี54ตอนนั้นเริ่มมีความหวังแล้วพอที่จะก้าวได้ครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังเดินได้ไม่ได้ไกลครับต้องได้ยืนได้ก้าวครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆกำลังใจเราก็มีมาขึ้นเยอะเราต้องทำใจดีสู้เสือนะครับอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เขามาอยู่กับเราเขาจะทำลายเราอย่างเดียวได้เราก็คงจะต้องหาวิธีการป้องกันหรือว่าต่อสู้กับเขาก็ทำใจดีสู้เสือไว้นะครับอย่าไปคิดว่าเขาจะมาทำลายเราอย่างเดียวถึงแม้ว่าเราจะมีความเสียใจเหมือนกันหรือท้อแท้เหมือนกันแต่เราก็ต้องสู้ใจเราสู้ครับ
ใน 5 ปีที่ผ่านมา ผู้ที่มีปัญหามะเร็งเมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับจึงได้มีการทำงานร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง 4 แคปซูลต่อวันสามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 ได้ 2 เท่าและ TH17 ได้ถึง 5 เท่าและทั้ง 2 เม็ดเลือดขาวนี่เองก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้นมันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับก็จากการที่ผู้บริโภคใช้แคปซูลวันละ3แคปซูล3ครั้งก่อนอาหารกลางวัน3แคปซูลก่อนอาหารเย็น3แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน3แคปซูลนะครับก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับน้ำมังคุดสูตรบิมนะครับสาเหตุที่น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้นก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร GM1 ซึ่งเราพบแล้วว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งนะครับแล้วก็มีสารแอลฟาไฮดรอกซีแอซิดซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับในขณะเดียวกันก็มีสารไฮดรอกซีซิตริกแอซิดซึ่งสารตัวนี้มันจะไประงับการสร้างไขมันนะฮะสร้างไขมันของเซลล์มะเร็งเมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมันมันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้เซลล์มะเร็งก็ไม่เจริญเติบโตหรือไม่แพร่ขยายต่อไปและนอกจากนี้ครับน้ำมังคุดสูตรบิมเนี่ยก็ยังมีสารโพลีแซคคาไรด์ในปริมาณมากสารโพลีแซคคาไรด์เป็นสารที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดีก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลายในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุดในจำนวนมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับจากการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดสูตรบิมแล้วก็แคปซูลสูตรสีเขียวคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งจึงได้ดีขึ้นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตลอดระยะ5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอยู่ในขณะนี้ครับ